สวัสดีค่ะหนูชื่อพลอยนะคะปัจจุบันนี้หนูอยู่ในวัยทำงานแล้วแต่เรื่องที่หนูจะเล่าต่อจากนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในตอนที่หนูอายุประมาณ13ปีค่ะในตอนนั้นเป็นช่วงปิดเทอมที่หนูกับพี่พลพี่ชายของหนูลงจากกรุงเทพไปอยู่ที่บ้านยายที่จังหวัดชุมพรในตอนนั้นต้องยอมรับว่าหมู่บ้านที่หนูอยู่ไม่ได้มีการพัฒนาเหมือนกับในปัจจุบันนี้ถนนยังคงเป็นถนนดินแดงเวลากลางคืนก็ไม่ได้มีไฟส่องสว่างริมถนนเหมือนกับทุกวันนี้ค่ะหนูกับพี่พลเป็นเด็กที่ไม่ค่อยจะพูดคุยกันทั้งสองคนแต่ก็สนิทกันมากมีอะไรก็มักจะเล่าให้กันฟังอยู่เสมอยายของหนูเองแกเห็นว่าหนูกับพี่พลเล่นกันอยู่แค่2 คนก็เลยชวนหนูกับพี่พลให้ไปที่บ้านของยายจันซึ่งแกมีหลานชายกับหลานสาวอยู่2 คนชื่อจอมกับฟ้าพอได้รู้จักกันแรกๆก็ยังมีเขินกันอยู่บ้างแต่สุดท้ายแล้วหนูพี่พลจอมและฟ้าก็สนิทกันค่ะทุกๆวันหลังจากช่วยยายทำความสะอาดบ้านและรดน้ำผักแล้วหนูกับพี่พลก็จะออกไปหาจอมกับฟ้าที่บ้านยายจันเราทั้ง4 คนเล่นกันสารพัดอย่างที่พอจะเล่นได้ทั้งวิ่งไล่จับเล่นเป็นยอดมนุษย์เล่นเป็นครอบครัวพ่อแม่ลูกแม้แต่เล่นดินทำเป็นร้านขายอาหารเราก็เล่นกันค่ะแต่เล่นกันมาหลายอย่างแล้วพวกเด็กผู้ชายก็มักจะเบื่อง่ายพี่พลเลยชวนทุกคนให้ออกไปปั่นจักรยานเล่นกันในหมู่บ้านแต่พวกเราก็ไม่ลืมที่จะบอกยายเอาไว้ก่อนเพราะเป็นสิ่งที่จะทำให้พวกเราไม่ต้องโดนดุพอขอกับยายได้แล้วหนูก็ขึ้นซ้อนท้ายจักรยานพี่พลไปส่วนจอมกับฟ้าก็ปั่นจักรยานไปคนละคันพวกเราปั่นกันไปเรื่อยๆจนเกือบจะถึงท้ายหมู่บ้านจอมก็บอกหนูและพี่พลว่าให้เลี้ยวรถกลับกันได้แล้วเพราะยายจันบอกว่าที่ท้ายหมู่บ้านนั้นไม่ควรจะไปกันเองหากไม่มีผู้ใหญ่ไปด้วยนั่นเลยเป็นเหตุผลที่ทำให้หนูกับพี่พลได้รู้จักกับเรื่องเล่าของยายเมี่ยงค่ะยายเมี่ยงเป็นยายแก่ๆที่อยู่บ้านคนเดียวเพราะลูกหลานทิ้งไปและว่ากันว่าบ้านไหนที่มีลูกเกิดใหม่หากไม่ดูแลให้ดีวันไหนคืนไหนไม่รู้ยายเมี่ยงก็อาจจะมาขโมยลูกไปได้ยายเมี่ยงที่บอกนี่แกเป็นโจรหรือเป็นผีกันแน่ล่ะที่ว่ามาขโมยลูกไปน่ะเป็นผีนะสิพี่พลตอนแรกพวกเราก็ไม่คิดหรอกว่ามันเป็นเรื่องจริงแต่ช่วงก่อนจะปิดเทอมก่อนที่พี่พลกับน้องพลอยจะมาน้าลำดวนบ้านที่อยู่ใกล้กับบ้านผู้ใหญ่น่ะเห็นเขาบอกต่อๆกันว่าแกโดนขโมยลูกมาจนตอนนี้ยังหาไม่เจอเลยพอได้ฟังจอมพูดจบในตอนนั้นหนูเองก็ยอมรับเลยค่ะว่าขนลุกขึ้นมาทันทีโดยที่พวกเราเองที่หยุดรถจักรยานคุยกันใต้ต้นไม้ใหญ่ก็ไม่ทันจะได้สังเกตเลยว่าจริงๆแล้วพวกเราอยู่ห่างจากบ้านร้างของยายเมี่ยงไปไม่ไกลมากยายเมี่ยงนี่แกใส่เสื้อสีแดงผ้าถุงสีเขียวหรือเปล่าพี่พลพูดขึ้นมาแบบนั้นทำเอาหนูกับทุกคนที่เหลือรู้สึกไม่สบายใจที่จู่ๆพี่พลก็พูดขึ้นมาทำไมพูดแบบนั้นล่ะพี่พลไม่แกล้งกันนะพลอยกลัวพี่ไม่ได้แกล้งแต่พลอยลองหันไปดูสิแล้วพี่พลก็ชี้นิ้วไปที่บ้านร้างของยายเมี่ยงในตอนนั้นหนูจำได้ดีเลยค่ะเพราะภาพมันยังติดตามมาจนถึงทุกวันนี้ภาพของยายแก่ผมยุ่งๆใส่เสื้อคอกระเช้าสีแดงเลือดหมูผ้าถุงสีเขียวเข้มยืนกวักมือเรียกพวกเรากลางวันแสกๆและที่แน่ใจว่าเป็นผีก็คงเพราะแกลอยอยู่ได้โดยที่ไม่มีขานั่นเองพอเจอแบบนั้นกับดวงตาทั้งหมด4 คู่ 8 ดวงก็ทำเอาพวกเราตะเลิดรีบปั่นจักรยานกลับบ้านกันสุดชีวิตนั่นเป็นประสบการณ์เห็นผีครั้งแรกเลยก็ว่าได้ค่ะพอกลับมาถึงบ้านต่างคนต่างก็ร้องไห้และเล่าให้ยายหนูกับยายจันฟังว่าเกิดอะไรขึ้นเพราะตอนนี้เรามารวมกันอยู่ที่บ้านของยายจัน
พอยายทั้งสองคนได้รู้ก็ไม่สบายใจเป็นอย่างมากเพราะว่าอีกไม่นานพี่สร้อยซึ่งเป็นหลานของคนในหมู่บ้านเดียวกันก็ใกล้จะคลอดลูกแล้วทำให้ยายทั้งสองคุยกันเองว่าจะเอาเรื่องนี้ไปบอกกับผู้ใหญ่บ้านเพราะกลัวว่าจะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นซ้ำรอยเดิมอีกมันเป็นเรื่องจริงเหรอยายในตอนนั้นถึงหนูจะกลัวมากแต่ก็ถามยายออกไปตรงๆด้วยความสงสัยยายของหนูทำหน้าตาไม่ค่อยดีเท่าไหร่เหมือนไม่อยากจะเล่าแกเงียบไปสักพักก่อนจะบอกให้หนูเรียกพี่พลเข้ามาเพื่อฟังเรื่องที่แกจะเล่าพร้อมๆกันทั้งสองคนในตอนที่เรากลับมาที่บ้านกันแล้วยายของหนูก็เล่าให้ฟังค่ะว่าก่อนหน้านี้ยายเมี่ยงเคยมีชีวิตอยู่จริงๆและบ้านหลังนั้นก็เป็นบ้านของยายเมี่ยงจริงๆค่ะแต่เรื่องที่ว่าลูกหลานของแกทิ้งไปนั้นไม่จริงเพราะยายของหนูก็ยอมรับกับหนูเองว่าเมื่อก่อนยายกับยายเมี่ยงก็เป็นเพื่อนที่ไปมาหาสู่กันบ่อยครั้งตั้งแต่สมัยสาวๆจนกระทั่งยายเมี่ยงแต่งงานมีลูกและมารู้ทีหลังว่าสามีของแกนอกใจก่อนที่จะพาลูกหนีหายตามเมียน้อยไปตั้งแต่ยังเล็กๆตั้งแต่นั้นมายายเมี่ยงก็เริ่มจะสติไม่ดีแต่ก็ใช้ชีวิตมาเรื่อยๆจนอยู่ๆวันหนึ่งสามีของแกก็กลับมาที่บ้านพร้อมกับลูกสาวที่อยู่ในวัยใกล้เคียงกับหนูและพี่พลในตอนนั้นและมีเด็กทารกอีกคนมาด้วยยายของหนูเองก็พอจะรู้มาว่าเด็กทารกคนนั้นคือลูกสามีเก่าของยายเมี่ยงที่เกิดกับเมียน้อยและตอนนี้ก็หนีหายจากสามีเก่าของยายเมี่ยงไปเหมือนกันสามีของยายเมี่ยงเลยตัดสินใจพาลูกสาวกลับมาอยู่กับยายเมี่ยงและตัวของสามีเองก็เอาเด็กทารกมาทิ้งไว้ก่อนจะหนีหายไปเหมือนเดิมยายเมี่ยงเลี้ยงลูกสาวของตัวเองกับเด็กทารกอยู่ได้ไม่กี่ปีก็เกิดเรื่องที่น่าเศร้าขึ้นช่วงนั้นโจรชุมประกอบกับบ้านของยายเมี่ยงอยู่ห่างจากบ้านหลังอื่นๆในหมู่บ้านเป็นอย่างมากเลยทำให้เกิดเรื่องขึ้นในตอนเช้าของวันหนึ่งที่ยายเมี่ยงแกออกไปขายของในช่วงเช้ามืดพอกลับมาลูกสาวกับเด็กน้อยที่เพิ่งจะอายุไม่ถึง2 ขวบก็โดนพรากชีวิตไปเสียแล้วจากที่สติจะกลับมาเต็มร้อยในตอนนั้นก็หายไปจนหมดไม่เหลืออะไรแล้วและยายเมี่ยงก็จบชีวิตของตัวเองด้วยความทรมานเพราะเศร้าเสียใจและกลับกลายมาเป็นผีที่เฮี้ยนหนักมากลูกบ้านไหนที่คลอดเด็กออกมาพอตกกลางคืนถ้าเด็กร้องไห้งอแงพ่อแม่มักจะเห็นว่ามีร่างวิญญาณของยายเมี่ยงมาเที่ยววนเวียนอยู่นอกบ้านลอยไปลอยมาเหมือนมาหลอกให้เด็กกลัวแต่ที่ไหนได้แกมารอคอยจังหวะที่จะขโมยเด็กไปตอนที่ยังเด็กตอนนั้นหนูเองก็เคยสงสัยว่าทำไมทุกคนถึงมีความเชื่อว่าผีสามารถที่จะมาขโมยเด็กได้จนกระทั่งหนูได้เห็นกับตาของตัวเองพร้อมกับยายแล้วก็พี่พลค่ะเพราะพอยายเล่ามาถึงตรงนี้ข่าวว่าพี่สร้อยแกคลอดลูกแล้วก็เกิดขึ้นหลังจากนั้นเพียงแค่ 2-3 วันผู้ใหญ่บ้านรีบพาหมอผีมาทำพิธีสะกดแต่ในคืนนั้นเองเรียกว่าทั้งหมู่บ้านเลยก็ว่าได้ทุกคนได้ยินเสียงโวยวายของหมอผีกับผู้ใหญ่บ้านแหกปากร้องลั่นวิ่งจากท้ายหมู่บ้านผ่านบ้านยายจันและผ่านบ้านยายของหนูไปพร้อมๆกับที่ได้เห็นว่ามีร่างวิญญาณของยายเมี่ยงลอยตามหลอกหลอนไปติดๆทำให้ในตอนนั้นทุกคนหวาดกลัวกันเป็นอย่างมากโดยเฉพาะครอบครัวของพี่สร้อยที่สุดท้ายแล้วถึงแม้จะพยายามที่จะพาลูกหนีออกไปจากหมู่บ้านแต่มันก็ไม่ทันการช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยทีช่วยด้วยเสียงร้องลั่นของพี่พงษ์ที่เป็นสามีของพี่สร้อยดังลั่นไปทั่วหมู่บ้านจนหนูพี่พลแล้วก็ยายต่างพากันตื่นออกมาดูก่อนที่จะได้เห็นวิญญาณของยายเมี่ยงอุ้มเด็กทารกลอยอยู่จริงๆบอกตรงๆเลยค่ะว่าหนูขนลุกไปทั้งตัวแทบจะก้าวขาไม่ออกพี่พลที่เป็นพี่ชายที่เข้มแข็งมาตลอดถึงกับลมจับจนยายกับหนูต้องช่วยกันหายามาให้พี่พลดมก่อนที่ยายจะบอกให้หนูอยู่ดูแลพี่พลในบ้านส่วนยายจะออกไปข้างนอก
และกำชับกับหนูว่าห้ามออกไปไหนหรือถ้ามีใครมาเรียกก็ไม่ต้องเปิดประตูจนกว่าจะเห็นว่าเป็นยายกลับมาจนถึงเช้าที่หนูรอยายกลับมาก็หลับไปตอนไหนไม่รู้มารู้สึกตัวอีกทีก็ตอนที่พี่พลเรียกให้ตื่นค่ะตอนนั้นก็ยังเป็นช่วงเวลาเช้ามืดอยู่พี่พลบอกกับหนูว่ายายกลับมาแล้วแต่หนูไม่เห็นเลยว่ายายกลับมาเพราะปกติถ้ายายกลับมาแล้วก็ต้องมาหาหนูกับพี่พลยายอยู่ไหนล่ะพี่พลยายก็อยู่กับพวกเราไงนั่งอยู่ข้างๆพลอยนั่นไปอยู่ด้วยกันไหมอีหนูพอหนูหันไปมองหนูก็ตกใจจนตกลงมาจากเก้าอี้ที่เผลอนอนหลับไปเพราะคนที่อยู่ข้างๆไม่ใช่ยายของหนูค่ะแต่เป็นยายเมี่ยงพลอยเป็นอะไรพลอยเสียงของพี่พลปลุกให้หนูตื่นค่ะใช่แล้วค่ะเมื่อกี้ที่หนูเล่าไปมันคือความฝันของหนูเองหนูตกใจมากๆและยังขวัญเสียอยู่แต่พอจะเล่าให้พี่พลฟังก็ได้ยินเสียงคนกรี๊ดกันลั่นพร้อมกับเสียงร้องอยู่ข้างนอกบ้านหนูกับพี่พลก็เลยแง้มม่านหน้าต่างดูกันปรากฏว่าภาพที่เห็นตรงหน้ามันเหมือนกับที่เราเห็นในหนังเลยค่ะร่างของหมอผีลอยขึ้นจากพื้นที่หนูแน่ใจว่าเขาเป็นหมอผีก็เพราะว่าในตอนนั้นมีแค่ลุงคนนั้นคนเดียวที่มีรอยสักเต็มตัวทั่วร่างกายไปหมดและไม่ใช่คนคุ้นหน้าที่เคยเห็นในหมู่บ้านร่างของหมอผีคนนั้นลอยขึ้นเหนือพื้นเหมือนกับมีใครมายกร่างให้ลอยขึ้นซึ่งเอาจริงๆหนูกับพี่พลก็เห็นกันอย่างชัดเจนว่ามันคือยายเมี่ยงที่หน้าตาดุมากๆกำลังบีบคอของหมอผีคนนั้นจนร่างของแกลอยขึ้นผู้ใหญ่บ้านยายของหนูและยายจันเองก็อยู่ตรงนั้นพร้อมกับชาวบ้านคนอื่นๆด้วยจนจู่ๆร่างของหมอผีที่ลอยสูงขึ้นมากๆก็ตกลงมาและนอนนิ่งไปเสียงกรีดร้องจากใครก็ไม่รู้ดังขึ้นจนได้ยินอย่างชัดเจนก่อนที่หนูกับพี่พลจะเห็นแล้วว่าผียายเมี่ยงหันมาทางบ้านของเราอีสีมึงไม่คิดช่วยกูมึงไม่คิดจะช่วย กูจะเอาหลานของมึงไปหนูกับพี่พลได้ยินชัดเจนมากก่อนที่จู่ๆบ้านทั้งหลังเหมือนจะสั่นไม่หยุดมีเสียงเหมือนของตกกระทบบนหลังคารอบๆผนังบ้านที่เป็นไม้ก็มีเสียงเคาะไม่หยุดจนยายหนูรีบวิ่งเข้ามาก่อนจะพนมมือขึ้นและสวดว่าคาถาอะไรสักอย่างเสียงร้องโหยหวนของยายเมี่ยงดังลั่นจนหนูกับพี่พลกอดกันแน่นก่อนที่ทุกอย่างจะสงบลงแล้วยายก็รีบเปิดประตูเข้ามากอดหนูกับพี่พลเอาไว้และบอกให้หนูกับพี่พลรีบกลับเข้าไปในห้องนอนก่อนและเก็บเสื้อผ้าเอาไว้เพราะยายจะบอกให้พ่อกับแม่มารับหนูกลับบ้านวันนี้เลยแต่กว่าที่พ่อกับแม่จะมาถึงก็อาจจะเป็นวันพรุ่งนี้หรือวันมะรืนค่ะหนูกับพี่พลเข้ามาอยู่ในห้องนอนจนเกือบเที่ยงยายก็เข้ามาเรียกให้ออกไปกินข้าวและบอกพ่อกับแม่ให้มารับแล้วน่าจะมาถึงวันพรุ่งนี้หนูเองยังไม่กล้าถามอะไรแต่พี่พลก็ถามออกไปว่าตกลงเรื่องมันเป็นยังไงกันแน่แต่ยายก็ไม่ยอมเล่าบอกแต่เพียงว่าให้โตมากกว่านี้แล้วจะเล่าให้ฟังจนเมื่อตอนที่ยายป่วยหนูกับพี่พลได้กลับไปเยี่ยมแกอีกครั้งยายถึงได้เล่าให้ฟังว่าที่ยายเมี่ยงมาโทษยายของหนูก็เพราะว่าก่อนหน้านี้ยายเมี่ยงได้มาขอให้ยายของหนูไปเฝ้าลูกสาวกับหลานให้ในเช้าวันนั้นแต่เพราะว่ายายต้องเลี้ยงแม่ของหนูและตาของหนูก็ป่วยหนักด้วยก็เลยไปไม่ได้จึงทำให้ยายเมี่ยงโกรธโทษว่ายายหนูไม่ช่วยจนทำให้ลูกและหลานแกต้องตายทั้งสองคนเลยเกิดเป็นความแค้นที่มีต่อยายของหนูด้วยค่ะแต่ถ้าคิดกลับกันดีๆในเช้าวันนั้นถ้ายายหนูไปเฝ้าก็ไม่รู้ว่าในวันนี้หนูกับพี่พลจะยังได้มีโอกาสเห็นหน้าและอยู่กับยายหรือเปล่าตั้งแต่เหตุการณ์ที่ผียายเมี่ยงออกอาละวาดหนักบ้านของยายเมี่ยงก็ถูกเผา
จนตอนนี้ก็กลายเป็นที่ดินที่มีคนมาจัดการทำเป็นที่ปลูกผักทำไร่ไปแล้วและหนูกับพี่พลก็ไม่ได้กลับไปที่หมู่บ้านนั้นอีกเลยไม่ได้เจอจอมกับฟ้าอีกเพราะไม่นานหลังจากนั้นประมาณ 2-3 ปียายก็ย้ายไปอยู่ที่สุราษฎร์กับน้าของหนูค่ะเรื่องราวประสบการณ์เจอผีของหนูก็จะมีประมาณนี้นะคะมันอาจจะฟังดูเหลือเชื่อเหนือจินตนาการแต่มันก็เป็นประสบการณ์ชีวิตที่หนูไม่เคยลืมเลยค่ะถ้าไม่เจอกับตัวเองคงจะไม่เชื่อแน่ๆเพราะอย่างนั้นแล้วจะฟังเรื่องของหนูเพื่อความบันเทิงก็ได้นะคะจะได้ไม่ต้องคิดมากขอบคุณพี่ตุ้ยติดมันเจ้าของช่องเล่าเรื่องผีถ้าเรื่องของหนูได้มีโอกาสถูกนำไปเล่าในช่องด้วยนะคะขอบคุณมากๆสวัสดีค่ะ